สวัสดีครับ เราจะมาทำอะไรนะครับหนูเรามาตอบคำถามมีคนถามมาเยอะมากว่าช่วยแนะนำหน่อยว่าอยากจะเริ่มเล่น Porsche เนี่ยเริ่มยังไงเริ่มตรงไหนเป็นอู่ดูโอ powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film in partnership with Tag Heuer ตอนนี้คือทุกครั้งที่มีคนมาถามเราว่าเล่นรถอะไรดีสิ่งที่เราจะต้องถามก่อนอย่างแรกคือว่าบัดเจ็ตคุณมีเท่าไหร่ถูกเรนจ์มันมีตั้งแต่ Under 2 ล้าน Under 2 ล้านจนถึง 20-30 ล้านเลยมันมีหมดเพราะว่าเราถึงจะรู้ได้ว่าบัดเจ็ตเท่านี้คุณควรจะเล่นรุ่นไหนที่แบบอาจจะ whatever แบบ best bang for the buck หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแค่รุ่นบางทีรุ่นเริ่มต้นเป็นรุ่น Entry ก็ได้แล้วมันก็ขับให้สนุกได้แล้วมันอันนั้นคือ DNA ของ Porsche ที่ใส่เข้าไปในทุกรุ่นที่ทำไมเราถึงหลงไหลมันในส่วนหนึ่งเพราะว่ามันเป็นแบบนี้ทีนี้วันนี้เราก็เลยเลือกมา range ตั้งแต่2 ล้านถึง Under 7 ล้าน7 ล้านขอ disclaimer ก่อนคือเริ่มต้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าราคาที่เราอยากจะพูดเนี่ยเป็น comparison ฉะนั้นเนี่ยแล้วเราใช้ราคาใน Facebook Marketplace คืออย่างเดียวเลยเพื่อที่จะเอามาทำ comparison ไม่ได้จะบอกว่าอันนี้คือที่ดีที่สุดที่จะไปหาซื้อ Porsche หรือราคานี้คือถูกต้องไม่ต้องต่อแล้วไม่เกี่ยวเราแค่จะเอามาดูว่าของตลาด Porsche ในประเทศไทยสิ้นเดือนสิงหาเนี่ยมีอะไรบ้างมันก็ค่อนข้างจะบางอิชชูมันก็อาจจะเซนซิทีฟเพราะว่ามันก็มีเจ้าของขายเองเต้นรถขายหรืออะไรเงี้ยซึ่งเราไม่อยากจะไปยุ่งกับราคารถอ่ะเราก็เลยเอาใน Facebook เนี่ยมาเป็นตัวตั้งไม่ต้องที่อื่นเอาที่เดียวกันนี่แหละคือมันราคาเนี่ยพอเลย6 ล้านกว่าปุ๊บมันจะข้ามอีกสเต็ปหนึ่งเราก็เลยบอกงั้นเราก็เอา under 7 ล้านละกันจริงๆถ้าเกิน7 ล้านขึ้นไปหมดแล้วก็คุณก็มีตังค์แล้วคุณจะซื้ออะไรก็ซื้อไปเถอะใช่ถูกมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วอะไรเงี้ยทีนี้เราเริ่มที่32คันเนี่ยพี่ต่ำกว่า2 ล้านซื้ออะไรได้บ้างในตลาดมี928 2คันจบคือ928อ่ะถ้าในความเป็นของผมนะถ้าใจไม่รักนะอย่าไปยุ่งแต่ว่าถ้าใจรักก็ต้องมีความอดทนนิดนึงจากประสบการณ์ส่วนตัวก็คือที่เพื่อนๆที่เล่นกันมาบวกกับที่ตัวเองทำ924อยู่เนี่ยเป็นรถที่ทำไม่ง่ายอะไร after market เนี่ยน้อยกว่า911เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทำ928เนี่ยจะต้องมีความอดทนคือไม่ใช่บอกว่าจะทำไม่ได้หรือมันไปไม่ได้แต่ว่าแล้วก็อะไรของแท้หมดอะไรเพราะของแท้หมดหรือไม่ต้องเป็นของยูสซึ่งของยูสก็อย่างที่เรารู้อยู่หลักใหญ่จากความอย่างแรกเลยคือความร้อนพังเพราะว่าห้องเครื่องมันค่อนข้างแน่นเครื่องมันใหญ่แล้วกับความร้อนเมืองไทยเนี่ยมันไม่ค่อยรอด928เนี่ยพี่คือมันพยายามจะข้ามมาจากรถที่เรียกว่าค่อนข้างจะเมคานิกมาเป็นแอดวานซ์แต่เทคโนโลยีมันยังใหม่มากอ่ะคอมพิวเตอร์ชิปอะไรแบบสายไฟมันแบบมันยุ่งมากเลยสมัยนั้นยังไม่เริ่มแคนบัสเลยถ้าใครสนใจก็ต้องทำกันบ้านเยอะหน่อยก็ under 2 ล้านก็จะมี Boxer 986 อีกตัวหนึ่งซึ่งก็จะเครื่องเล็กหน่อยตัวเล็กหน่อยแล้วก็น่ารักอ่ะสำหรับผมคิดว่ามันรถน่ารักเพราะว่าอันนี้อู๋เคยมีใช่986ซึ่งจริงก็ใช้ดีนะเป็นแพลตฟอร์มที่ดีแล้วก็เข้าเป็นคลาสสิกแล้วปัญหาปกติทั่วไปของรุ่นนี้ก็คือภายในกรอบพลาสติกเยอะจริงๆน่าจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นก็ใช้รีไซเคิลพลาสติกผมคิดว่าโดยอายุของรถที่เราเจอกันบ่อยๆก็คือพวกระบบกระจกเสียบูทชิ่งช่วงล่างต้องเปลี่ยนทุกคันอยู่แล้วพวกนี้มันรถมันจะ20 ปีแล้วอ่ะโดยพื้นฐานเลยคือบูทชิ่งช่วงล่างต่างๆเนี่ยควรจะต้องเปลี่ยนแล้วพออันนั้นก็หมดละ under 2 ล้านอยู่ประมาณนี้ใน2-4 ล้านเนี่ยจะเระมีตัวเลือกเยอะในระดับหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น 996 K-Man ก็จะมี2รุ่นมี987กับ981ที่ under 2-4 ล้านก็จะมี3รุ่นหลักๆเราพูดเรื่อง K-Man ก่อนแพลตฟอร์ม987แล้วกันดีไหมแพลตฟอร์ม987จำนี้สำหรับผมเนี่ยเป็น best bang for the buck จุด 1นะเพราะว่าตัวเองเพิ่งซื้อมา987S ซึ่งผมก็จะ recommend ว่าถ้าหา S ได้จะดีสิ่งที่ปัญหาที่พี่เจอส่วนตัวซึ่งพี่ทำมาแล้วคือ1เกียร์พังแต่เกียร์พังเนี่ยพี่ว่ามันเป็นความผิดพี่เองที่พี่เนี่ยลืมเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ตอนซื้อมาอันนี้ก็คงต้องทำแล้วก็บูทชิ่งช่วงล่างอาร์มโฟล์ข้างหลังอะไรพวกนี้คือต้องสุดท้ายเนี่ยตอนนี้ต้องเปลี่ยนหมดตามอายุเพราะว่าเช็คไปแล้วคือมันเป็นของเดิมหมดเลยคือมันอยู่ในชุดแล้วก็อย่างหนึ่งที่ค่อนข้างจะแพงก็คือโชคนะครับโดยเฉพาะรุ่นนี้มันมี PSM ก็คือมันมีโชคปรับแข็งอ่อนก็ผมว่าปีหนึ่งเนี่ยเมนเทนเนี่ยเตรียมไว้ปีแรกเฉพาะปีแรกเนี่ยผมว่าแบบสบายใจนะก็เตรียมไว้สัก 4-5 แสนคือรถซื้อ 2-4 ล้านซ่อม 4-5 แสนช็อตแรกเตรียมไว้ก่อนนะเตรียมไว้ก่อนแล้วก็พี่คิดว่ามันจะน้อยลงปีถัดไปเพราะว่าถ้ามันอยู่ที่เราแล้วเรารถไปใช้มันจะเริ่มปัญหามันจะเริ่มออกเช่นปั๊มน้ำมันจะออกมาว่ามันจะเริ่มไม่ดีปั๊มติ๊กน้ำมันใช่อย่างผมอย่างพี่ก็ต้องเจอเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็พวกไฟฟ้าทั้งหลายกระจกขึ้นลงก็เสียทั้งหลายก็จะเสียใช่ตามอายุของมันครับอันนี้ก็เตรียมไว้เลยพอผ่านชัสซีนี้ไปก็จะเป็นชัสซี996 ตอนนี้เป็นอะไรที่พี่เซอร์ไพรส์มากเพราะว่ามันเคยมีช่วงหนึ่งที่
value มันเคยสูงกว่านี้เยอะ ตอนนี้พอมาดูแบบเฮ้ยราคานี้แล้วเหรอวะบอกตรงว่าคุ้มค่ามากถ้าความรู้สึกเรานะคือบอกว่า996มันเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่พี่ชอบเพราะพี่มีมาแล้ว2คันก็คือมี C4 เปิดประทุน996 Turbo นะเป็นรถที่คิดว่ามันเป็นถ้าในแง่ของการไดนามิกการขับอ่ะมันเป็น Porsche ที่ได้ทั้งใหม่คือขึ้นไปในแอร์เย็นแน่นอนแอร์เย็นกว่า993เย็นกว่า964คือความสบายมันมาหมดแต่ยังได้ความรู้สึกของการมันยังมีความรู้สึกดิบๆอยู่เพราะว่าพวงมาลัยมันยังเป็นแมคานิกอยู่ทุกอย่างยังเป็นแมคานิกอยู่คือ driver engagement ยังสูงอยู่ใช่เรายังมีความหมายเยอะอยู่รถมันไม่ได้ช่วยเยอะใช่ ก็แต่ก็ยังอันตรายอยู่คือเทอร์โบต่อให้ขับ4แม่งก็ยังเป็นขับ4ที่แบบคือ primitive หน่อยคือมันก็มีระบบ PSM มีอะไรเงี้ยเข้ามาเยอะแล้วอ่ะแต่มันก็ไม่ฉลาดเท่าแบบ991ใช่แล้วแต่ความรู้สึกอะไรต่ออะไรมันยังมีความรู้สึกแบบเป็น Porsche ดิบๆอยู่อะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นรุ่นที่ส่วนตัวในราคาน่าสนใจจริงๆก็คือแพลตฟอร์มเดียวกันนะกับ986 987ก็คือเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้ภายในพลาสติกก๊อบแก๊ปช่วงล่างถึงอายุแล้วต้องเปลี่ยนบูชิ่งต้องเปลี่ยนแต่รุ่นนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องกล่องมีอะไรนะโอเคมันจะมี intermediate shaft bearing ก็คือ IMS กับ ball scoring แต่จะบอกให้สบายใจว่าจากที่ผมรีเสิร์ชมาคือประเทศเราแม่งเป็นประเทศร้อนโชคดีไปเพราะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับประเทศที่มีอุณหภูมิลบๆหนาวๆสตาร์ทรถมาชึ่งความร้อนขึ้นเลยมันจะทำให้ตัว bearing ที่อยู่ท้ายเครื่อง IMS เนี่ยมันทำให้หน้าเกียร์ท้ายเครื่องมันจะทำให้มีปัญหาคือเนื่องจากขยายอุณหภูมิมันต่างกันเยอะส่วนของเราร้อนเหมือนนรกตลอดทั้งปีใช่มันก็เลยไม่เป็นไรมันเลยไม่เป็นไรไม่มีเรนจ์ของอุณหภูมิไม่มีเรนจ์แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือบ้านเราเนี่ยเกียร์เป็นเกียร์ทริปทอนิกส่วนใหญ่ซึ่งปัญหาพวกนี้จะไม่ค่อยมีทีนี้เรนจ์จะเริ่มเยอะแล้ว under 5 ล้านก็ยังมี K-Man นะ K-Man 718 Boxer 718 เริ่มเข้ามาละ996บางตัวก็ยังอยู่ในเรนจ์นี้ที่เขายังตั้งราคาสูงอยู่พวก C4S จะอยู่ในเรนจ์นี้981ไวๆก่อนเพราะว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นรุ่นเดียวที่เราไม่เคยใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยโทรไปถามเอ็กซ์เพรสมันมีจุดไหนบ้างที่เขาบอกมาก็คืออาจจะมีคอยจุดระเบิดปั๊มน้ำสายพานลูกลอกโชคไฟฟ้าปีกนกบูชิ่งเพราะว่ารถมัน7ปีเนี่ยคือจริงๆคิดว่าในการทำมันไม่ได้ต่างกันมากอยู่ที่ราคาเริ่มต้นโอเคครับ718ก็แพลตฟอร์มนี้ก็รถใหม่แล้วไม่มีอะไรซื้อก็ขับใช่คือตอนนั้นที่เรามีที่พี่ใช้997S อยู่เนี่ยเหมือนกันทำแค่กระจกเหมือนกันกระจกเสียเหมือนกันกระจกขึ้นลงก็คิดว่าตามวัยมันก็คงผมใช้997มา2คันมี Convert S คันนึงแล้วก็ตอนนี้ยังมีอยู่เนี่ยคือ GT3 ที่รีวิวไว้วันก่อนไอ้ที่อยู่ในงบเนี้ยมันคือสิ่งที่ต้องทำคือบูชชิ่งแน่ๆหมดอายุพวกบูชชิ่งยางอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีอันที่แพงก็คือว่าบูชชิ่งยางที่มันอยู่ในสวิงอาร์มมันเป็นทั้งชิ้นข้างหลังข้างหน้าอะไรเงี้ยมันเป็นทั้งชิ้นคือแต่ว่าเมืองไทยจริงๆเขาก็สามารถอัดลูกหมากอะไรได้แต่มันก็จะไม่ดีไม่ทนเท่าออริจินอลอันเนี้ยถ้าเพลินอูเรสอันนี้ขึ้นมาก็จะบอกว่า K-Man พี่ก็เจอไปเหมือนกันสวิงอาร์มใช้คำนี้แล้วกันปีกนกบูชชิ่งไปแล้วเช็คไปของใหม่แม่งประมาณ 60,000 70,000 คือแบบแพงมากนะสำหรับพี่พี่ก็เลยบอกพี่แมนว่าให้ลองอัดดูเหมือนกันอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันเวิร์กหรือเปล่าจะได้ทดลองให้ดูเลยก็คืออัดของเดิมออกแล้วก็สร้างอันใหม่ใส่อัดลงไปใช้ pressure อัดเข้าไปเดี๋ยวทำแล้วเดี๋ยวรีวิวให้ดูว่ามันเวิร์กไม่เวิร์กเป็นยังไงโอเคซึ่งนอกนั้นก็ถ้าเกิดราคานี้โชคดีไปเจอ997 convertible หรือ96 convertible ก็ตามเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่จะเจอก็คือเรื่องของหลังคาเปิดอาจจะมีปัญหานิดหน่อยเป็นเรื่องปกติของรถ Convert มันก็จะไม่ทนทานเท่ารถหลังคาแข็งทีนี้under 6 ล้านจริงๆเราไป under 7 ล้านเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เป็น choice เดียวกันแล้วที่ออกมาก็คือ 997.2 กับ 991.1 อันนี้ขนลุกนั้น 991.1 แล้วอะเนี่ยคือ NA ตัวสุดท้ายแล้วคือจะบอกว่า range นี้เริ่มเลยแล้วกันเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าแต่ range ผมกับอู๋จะเลือกรถขนาดไหนแล้วอันนี้ก็จะเป็น personal preference ไม่ใช่ ultimatum ต้องไปซื้อเพราะเราพูดแบบนี้คือเป็นผมเอาแบบนี้เพราะนิสัยเป็นแบบนี้พี่เต้นเอาแบบนี้เพราะนิสัยพี่เต้นเป็นแบบนี้เอาที่ชอบพี่เต้นครับ 6-7 ล้าน991ครับ1ครับผม 997.2 เพราะผมชอบขับรถรู้สึกว่ารถมันเบากว่ารถมันเบากว่าเล็กกว่าแล้วรู้สึกว่ามัน engage กว่าแต่แน่นอนมันก็ต้องซ่อมเยอะกว่าซึ่งแต่มันก็จะแลกมาด้วยราคาเริ่มต้นซึ่งถูกกว่าไงในเรนจ์นั้นคือต้องบอกก่อน 6-7 มันมี6ล้านท้วนกับ6ล้าน9ผมก็อาจจะมี 2-3 แสนไปซ่อมถูกก็อันนี้ก็แล้วแต่ต้องไป develop ตัวเองส่วนพี่เอา991.1เพราะพี่อยากได้รถ
ที่ใหม่หน่อยทัวริงหน่อยขับไปไหนมาไหนได้โดยที่ไม่กังวล 4 ถึง 5 โอ้อันเนี้ยดุดันอันเนี้ยดุดัน 5นี่คือ 5.99 ก็ 5 นะ โอเคพี่ ยัง ก็ มี 991.1 อยู่เลยนะเว้ย พี่ก็ต้องบอกว่าว่ะ 991.1 ที่เราพูดถึงกับ997ของอู๋เมื่อกี้คือ S พอมันราคาไม่ถึง6ล้านเนี่ยจะมีตัวแปรเข้ามาคือ 991.1 ที่ไม่มี S โอ้โหอันนี้ยากเลยอ่ะอันนี้ยากเลยอ่ะ เอางี้เนื่องจากเรนจ์นี้ใหญ่เนี่ยผมให้พี่ 2 คัน มันต้อง ไฮ 2 เอ็น คั กับโลเอ็นนะไฮเอ็นพี่เอา 991.1 เอาแบบดันสุดๆก็คือ 991.1 แล้วถ้า แล้ว พี่มีงบอยู่แค่4ล้านน่ะ นิดๆต้น 4ล้านนิดๆนะพี่จะเอา718 เพราะว่าซ่อมน้อย ซ่อม ซื้ น้อ แล้วจบ ย เลย คือพี่รู้สึกว่ารถเรนจ์เนี้ย4ล้านถึง4ล้านกว่าบาทถึง6ล้านน่ะถ้าเราซื้อมันควรจะเป็นรถที่อาจจะไม่ต้องเมนเทนเนนซ์สูงแล้วเพราะว่าไหนๆนี่ถ้าเป็นอันนี้เราพูดถึงเป็น Porsche คันแรกด้วยมันจะเหนื่อยไงถ้าเกิดแบบคุณซื้อรถที่มันที่ถ้าเกิดราคาเรนจ์นี้เราซื้อมาเราต้องซ่อมอีกความรู้สึกของพี่ คือในเรนจ์เนี้ยมี 996 กับ 997 ผมจะไม่เอา 996 เพราะผมรู้สึกว่า 996 ไงผมก็ต้องซ่อม ผมไม่เอาเรนจ์ถูกกว่านี้แล้วเอาตังค์ไปซ่อมดีกว่า ฉะนั้นในเรนจ์เนี้ยไฮเอ็นเนี่ยผมก็คงจะเอาเหมือนพี่อ่ะ คือ 718 มันดีนะ เพราะมันเป็นเครื่องเทอร์โบยิ่งจะหาคือถ้าหา S ได้ที่ยิ่งดีเลย เพราะมันจะเป็น 2.5 เทอร์โบ คือโลเอ็น 4-5 ล้านเนี่ยเราจะเอา 718 จะเคแมนจะบ็อกเซอร์ก็แล้วแต่ไฮเอ็นเราจะเอา 991 เหมือนกัน ถูก โอเค ต่อไป 2-3 ล้าน 3.99 เลยเคแมน987 996 ส่วนใหญ่แล้วก็จะมี 981 ละ เริ่มต้นเลยนะ 2 ล้านต้น Cayman 987S.1 อันนี้พี่ว่า best bang for the buck เพราะว่าพี่ซื้อมาแล้ววัน แล้ นี้ ว พี่เชียร์ แล้วไฮเอ็น 3.99 ก็เป็น 996 C4S ไปจบ มีช้อยส์อยู่ คิดเหมือนพี่ไฮท็อปเอ็นผมก็คงเอา 96 ใช่ C4S ที่อย่างที่บอกคือผมก็เอาเงินมาซ่อมต่อแล้วเพราะรู้ว่า 96 ไงมันต้องซ่อม ใช่ มันต้องมีเงินเหลือเผื่อด้วย ฉะนั้นจะไม่ไปเอา 96 4 ล้านกว่าเพราะยังไงแม่งก็ต้องซ่อม มันถึงเวลายังไงมันต้องซ่อม ใช่ ไม่หลอกตัวเอง ส่วนโลเอ็นเนี่ยผมก็คงคิดเหมือนพี่คือเอา 987 ทีนี้เรามาดูอย่างนี้ดีกว่า อันเดอร์ 2 ล้าน มีแค่ 928 986 กับ 986 บ็อกเซอร์ตัวแรก ต่ำกว่า พี่เต้น 2 เลือก ล้าน ถ้าพี่เลือกถ้าอยากได้รถสปอร์ตจากมา986 ผมว่า จบ 986 คือ 986 คุณได้รถคลาสสิก คุณได้ Mid Engine Modern Porsche รุ่นแรก แอร์เย็น เพลงเพราะ แต่ว่าอาจจะต้องมาบูรณะประมาณหนึ่งเหมือนกัน เพราะรถมันก็ 20 กว่าปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรอยู่ทั่วโลก ใช่ ของแต่งบานทุ่งอ่ะ เดี๋ยววันหลังพาไปดูของชายนินก็ได้ก็เพิ่งรีสตอร์ใหม่ทั้งคันเลย986 อย่าไปดูเลยพี่ เดี๋ยวเสียตังค์ใช่ไหม ไม่ใช่ ฮะ มัน เดี๋ยวเสียตัวหรืออะไร มันสาหัส ซื้อ 1 ทำ 3 นี่ไม่ดี คนนั้นเขาทำอะไรเขาทำสาหัส ซื้อ 1 ทำ 3 ไม่ดี โอเคก็ เราเลือกแต่ละ bracket ไปแล้ว สรุป ครับ คือ สรุปก็คือซื้อ Porsche เนี่ยถ้ารุ่นประมาณเว้งประมาณนี้ก็อย่าลืมเตรียมเงินเซอร์วิสไว้ปีละ 4-5 แสนปีแรก ปีหลังๆอาจจะน้อยลงมาหน่อย อันนี้ถ้ายิ่งเก่าก็ยิ่งก็เตรียมเยอะถ้ารุ่นใหม่ๆหน่อยก็ 1.1 มันคงยังไม่ต้องทำอะไรมาก แสน นะครับ แสนหนึ่งอะ อาจจะ1-2 แสนเตรียมค่าของเหลวหรือว่าบางคันถ้าใช้งานมาเยอะก็อาจจะมีบูทชิ่งมีอะไรบ้างอะไรอย่าง ผ้า เงี้ย เบรก ผ้าเบรก คือ เนี่ยใช่ พอมาสเต็ป 991 แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่โชคอะไม่เสีย มันยังไม่เสีย ของแพงมากๆ ไม่ค่อยเสีย มันยังใหม่อยู่มาก Porsche มันค่อนข้างจะทนก็ต้องบอกว่ายังทนอยู่นะครับ รถถูกซ่อมเยอะหน่อย proportionally คือสมมติซื้อรถ 2 ล้านอาจจะต้องซ่อม 4 แสน1 ใน 5 ถูก ในขณะที่ซื้อรถ 5 ล้าน ซ่อม 1 แสนมันอาจจะแค่ 5% ก็รถใหม่ก็ซ่อมน้อย คืออย่าลืมยังไงสุดท้ายมันเป็น Porsche มันก็ซ่อมแพงทุกรุ่น คำถามที่โดนบ่อยมากเลย มันขับไปทุกวันได้ไหม ได้ครับ รถ Porsche ทุกคันที่พูดมาในลิสต์นี้ ถ้าคุณซ่อมถึงขับทุกวันได้ ผมจะบอกว่า อยู่ที่คุณ ครั้งแรกที่ผมซื้อ Porsche คือ 964 เปิดประทุนน่ะผมใช้เป็นเดลี่เป็นรถคันเดียวที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยอยู่ 3 ปี พอรถมันเก่าแล้วก็ต้องมีเผื่อเวลา maintenance ด้วยเท่านั้นเอง ที่พูดในลิสต์นี้เนี่ย นอกจาก 928 เนี่ย จะสังเกตนะครับว่าเป็น Water Cool Porsche หมด เพราะวันนี้ Porsche Air Cool คุณไม่มี แทบจะซื้อไม่ได้แล้ว ไม่ซื้อ6ล้าน 6.99 เนี่ย ไม่ต้องดูแล้ว น่าเป็นเรื่องจริงๆทั้งดีใจทั้งเสียใจนะ ดีใจคือรถที่ยังมีอยู่บ้างเสียใจคือซื้อใหม่ไม่ได้แล้ว ซื้อใหม่ไม่ไหวแล้ว ไม่น่าเชื่ออั นนี้ไม่ใช่ราคาที่เราหาไม่ได้ไม่ใช่บอกเฮ้ยพี่อู๋พี่เต้นหารถไม่ได้เหรอผมไม่สามารถหาให้ทุกคนที่ดูช่องนี้ได้ เรากำลังพูดกันอยู่บอกว่าเป็นเหมือนพวกคุณทุกคนที่ดูทางบ้าน เปิด Facebook ขึ้นมาดู Marketplace เพราะ Facebook Marketplace มีราคาทุกคัน คุณเปิดแพลตฟอร์มอื่นบนอินเทอร์เน็ต บางทีมันไม่มีราคา หรือตลาดรถหรืออะไรไม่ใส่ราคา หรือใส่ราคาแปลกๆผมงงๆอ่ะเพื่อที่จะบอกว่าวันนี้ในตลาดถ้าคุณจะเอา Air Cool เนี่ยต่ำกว่า7 ล้านไม่มี Air Cool เหล่านี้เนี่ยเป็น Daily Drivers มากกว่า
water cool ใหม่ ก็ถามว่าตอนนี้ถ้าถามว่ารถแอร์คูลพี่บินเดลี่หรือเปล่าพี่ก็ต้องบอกว่าไม่อากาศร้อนขึ้นรถติดขึ้น ๆ แกก็พูด เมนเทนเนนซ์แพงขึ้น แก ไม่มึงอย่างงี้เง่าไม่เกี่ยว ไม่แต่ว่าหนึ่งเมนเทนเนนซ์มันสูงขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก อ่า ถูกไหมราคารถมันสูงขึ้นกว่าเดิมเยอะมากรถติดขึ้นกว่าเดิมร้อนกว่าเดิม คือทุกอย่างมันเรียกว่ามันเป็นศัตรูของรถคลาสสิกหมด เราก็เก็บมันใช้แค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นเองคือไม่อยากจะไปทรมานมันแล้ว ผมต้องบอกว่าผมเดลี่แอร์คูลไม่ไหวแล้วเนื่องจากอายุที่มากขึ้น ก็มึงก็แก่ไงแต่มึงยังไม่ ไม่ แก่ ใช่ ลูก อ๋อ มากขึ้นเมียคือแต่ก่อนนะยังไม่มีลูกไงคือรถไปตายข้างทางก็นั่งรอขำๆรอรถสไลด์นึกออกปะ ใช่ คือเดี๋ยวนี้มันไม่ไหวไง เดี๋ยวนี้แบบยอมรับเลยว่ากลัว แล้วลูกอ่ะ ใช่ แล้วมันต้องไปรับลูกไหมกลับมาชีวิตเราไม่มีฟรีดอมขนาดนั้นแล้ว อันนี้จริงเพราะบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้ยอมรับเลยว่ากลัวแทบจะไม่ยอมขับไปไหนไกลโดยไม่มีทีมเซอร์วิสถ้าขับแอร์คูลเพราะกลัวจริง คือเราชีวิตเราไม่ได้ผจญภัย เออ แอดเวนเจอร์ได้ขนาดนั้นฉะนั้นถ้าวันนี้คุณยังเพิ่งมีครอบครัวหรือยังไม่มีครอบครัวอย่างความรับผิดชอบยังไม่เยอะไหวก็ลองเล่นดูครับมันสนุกจริง ๆ โอเค ไหลเป็นรถคลาสสิกได้ ๆคุณที่ติดตามชม ขอบ นะ คุณ ครับ มากนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรแบบนี้อยากให้เราทำเอพิโซดพิเศษ ที่อยากได้คำตอบกันเยอะ ครับ ๆอย่างเงี้ย หรื เรา อ ก็ ว่า จะทำอีก ถ้าเอพิโซดนี้ยังไม่ตอบคำถามเลยเขียนมาแล้วกันเดี๋ยวตอบให้นะครับ โอเค โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เป็นอูดูโอ powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film in partnership with Tag Heuer